อายุตอนนั้นเลยพลูโตก็ชอบมากๆเพราะว่าชอบอะไรที่แบบที่มันจะแบบโดดเด่นขึ้นมาเงี้ยก็จะเป็นแบบเวกับชนีคือไม่ได้หมายความว่าเราแบบมีชื่อเสียงจากเรื่องนั้นเราแบบมีชื่อเสียงจากเรื่องนั้นแต่ชอบตรงที่ตัวละครของเราไปทำงานกับคนดูได้มากกว่าเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยแบบเรื่องอื่นมันอาจจะเป็นอย่างโดโนวานเนี่ยชอบแปมมากเป็นคนที่แบบ positive มากๆอยู่ด้วยอยู่กับตัวละครแล้วรู้สึกว่า energy เราอ่ะมัน positive ใครอยู่รอบๆตัวเราก็จะรู้สึกว่าเราแบบเป็นคนน่ารักอะไรเงี้ยอันนี้คือหมายถึงแบบในเชิงของตัวละครแต่ว่าเรื่องมันก็เป็นแบบน่ารักอ่ะมันไม่ได้ให้อะไรกับสังคมมากขนาดนั้นนอกจากความสนุกหรือความอบอุ่นหัวใจอะไรเงี้ยแต่แบบอย่างฮัวยูหรือแม้กระทั่งเวกอัพชนีที่แบบเป็นซีรีส์แบบคอมเมดี้อะไรเงี้ยอะไรที่แบบทำงานคนดูมากๆอะไรเงี้ยสมมติว่าอ้าวแล้วเวกอัพชนีทำงานอะไรกับสังคมอะไรเงี้ยสมมติว่าณวันนี้สังคมเราเครียดมากๆแต่ว่าซีรีส์ของเรามันอาจจะทำให้เขายิ้มหรือหัวเราะได้หรือเขาจำเราได้ในคาแรคเตอร์ตาหรืออะไรก็แบบแฮปปี้มากๆส่วนฮัวยูหรือพลูโตที่แบบขับเคลื่อนสังคมอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะแบบชอบมากๆถึงแม้ว่าในฐานะนักแสดงจะต้องเข้าไปเป็นแบบตัวละครที่พูดตรงๆมันยากเหมือนกันคู่ฮัวยูกับพลูโตเหมือนกันตรงที่มันเป็นแฝดทั้งคู่แล้วมันก็ยากมากๆอ้าวหน้าจอหายไปไหนเพราะว่าต้องเล่นเป็น2 คนอะไรเงี้ยแล้วทั้ง2คาแรคเตอร์และ4 คนเนี้ยก็คือแบบไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ยากอะเด็ก10 นาทีจะไปแล้วทุกคนจะพยายามอ่านของทุกคนนะหนูรักพี่นะคะพี่ก็รักหนูนะคะเมื่อวานอะสงสารแฟนคลับมากมันร้อนใช่ไหมทุกคนแบบเขาก็ร้อนเราก็ร้อนตอนแรกไม่รู้ว่าเขาร้อนแค่ไหนพอนั่งที่พื้นเท่านั้นแหละคือบอกเลยว่าปกติจะพาบูเบปไปเดินแต่พอหน้าร้อนนะไม่ค่อยพาเพราะว่าเคยพาไปเดินแล้วเท้าเขาอะอุ้งเท้าเขาเลือดเพราะมันร้อนมากนึกออกปะเดินบนพื้นปูนอะแล้วเมื่อวานแฟนคลับนั่งบนพื้นปูนอะนั่งอยู่อย่างนั้นอะเป็นชั่วโมงอะนั่งรอโหร้อนพอนั่งไปแล้วแบบร้อนเลยแบบคือใจก็อยากคุยเล่นด้วยใจก็อยากให้กลับบ้านให้ไปกินข้าวให้ไปดื่มน้ำอะไรเงี้ยคือบางคนก็แบบนึกออกปะร้อนเขินเครียดเพราะแบบร้อนก็ไม่กล้าพูดแล้วแบบมองตาแบบปิบๆอะน่าสงสารมากอะก็เลยแบบเอาไงดีวะเราว่าพร้อมอยู่ด้วยให้นานที่สุดแล้วก็อยู่ให้ทุกมุมแบบอยากคุยก็อยากสงสารก็สงสาร10 นาทีทุกคนมาไอ้จุ๊บไก่นี่เมื่อไหร่จุ๊บอะไรเนี่ยคือก็ดีใจนะที่แบบเป็นไวรัลอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณจุ๊บไก่แต่พี่เหนื่อยละพี่อยากทำมีมอื่นบ้างละที่ไม่ใช่จุ๊บอะนึกออกปะให้กันได้ไหมคงงงป้ายอะไรแปลกๆสีแปลกๆเนยถั่วอัลมอนด์แบบคลีนหรือเปล่าคลีนมันก็กินได้อยู่แล้วนะเนยถั่วติดฟันแย่ละ
กินอะไรขนมปังกับเนยถั่วและพรีเมียมมัทฉะที่ชงเองสุดแสนจะอร่อยอันนี้ห่วงอ่ะอันนี้บอกไม่ได้อ่ะขอโทษได้ไหมถ้าพี่ชงขายแพงอ่ะแก้วเนี้ยคือพี่อ่ะไปถึงญี่ปุ่นพี่ก็อยากจะรู้ว่าถ้าแพงมันจะอร่อยใช่ไหมอย่างเงี้ยพี่ก็ซื้อพรีเมียมมันอาจจะไม่ได้แบบโลแล้วแบบเป็นหมื่นนี้บอกไว้ก่อนแต่มันก็แบบหลักพันในปริมาณที่มันไม่เยอะปึ้งกินเข้าไปเท่านั้นแหละอร่อยเอางี้ใบ้ละกันใบ้โอ้ยห่วงอ่ะถ้าบอกก็ฝากซื้อได้ไหมใครไปอะไรเงี้ยฝากซื้อแล้วกันถ้าบอกเดี๋ยวโอนเงินให้มันเป็นชาเขียวผงมัทฉะที่หาซื้อได้ง่ายเพราะน้ำตาลซื้อตอนขากลับที่สนามบินซองจะมีสีทองอยู่นั้นด้วยคือมันอาจจะถูกสำหรับบางคนนะแต่สำหรับน้ำตาลแบบมันแพงแล้วก็เข้าใจเลยว่าแบบทำไมเวลาเรากินแบบมัทฉะที่บ้านเราอะไรเงี้ยนำเข้ามาด้วยน้ำตาลต้องกินกับโอ๊ตมิลค์ใช่ไหมก็บวกเข้ามาอีกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นผงที่พรีเมียมอีกอะไรเงี้ยเข้าใจเลยทำไมบางทีแก้วมันแบบแพงอะไรเงี้ยนั่นแหละใบไปแล้วไปหาเอาแต่อย่าส่งพิกัดให้คนอื่นเยอะเดี๋ยวหมดแล้วหน่อยคือนี่ยังเครียดอยู่เลยว่าแบบซื้อมาซองเดียวแล้วถ้าหมดเราจะอยู่กันยังไงหมดแน่เอ้าคือมันเนียนอะดูสีดิพาสเทลปะนี่แก้วแฟนคลับซื้อให้น่ารักปะโคตรน่ารักเลยอะอะไรเนี่ยอ่านไม่ทันคือคนที่พิมพ์ซ้ำๆมามันดันคอมเมนต์ดีๆออกไปเดี๋ยวซื้อให้พี่เอากี่ถุงโหโคตรป่าเลยมัทฉะมีรสชาติอย่างไรมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆแต่สายพันธุ์ที่น้ำตาลไม่สามารถดื่มได้คือหญ้าแบบเขียวขจีหรือสาหร่ายน้ำตาลไม่ชอบเลยน้ำตาลอาจจะชอบไปในทางถั่วละมุนถูกปะอะไรว่าละมาไลฟ์เอ้ารู้ได้ไงไม่ได้จะตั้งใจจะไลฟ์อะไรยังไม่ได้บอกใครเลยนะมันขึ้นอ๋ออ้าวใช่สิมันขึ้นมาไลฟ์ก็ต้องมาไลฟ์สิเจ๊งงละกลัวหมดอ่ะห่วงอ่ะแต่ว่าร้านเนื้อย่างอ่ะก็แอบคิดว่าเราจะห่วงทำไมเพราะเราไม่ได้ไปบ่อยมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆแต่ร้านเนื้อแนะนำจริงให้เลยอ่ะของจริงอ้าวแวร์วูฟออกแล้วเหรอเพิ่งดูที่เล่นแวร์วูฟเสร็จคนบ้า2 รอบดูได้หรอมาเหรออุ๊ยขอไปดูบ้างเดี๋ยวจะไปแล้วนะหรอเจแล้วหนูเป็นเข้าใจปะคือบทอะที่อยากได้อะอยากได้อย่างอื่น
ฉันอ่านไม่ทันแล้ว ฉันโหอุตส่าห์เหลือแค่นิดหน่อยอะไรนะ ร้านอะไร ร้านซูชิที่พี่ไปแถวอโศกเลิศไหม ฟังนะ มันมีเยอะมากเลยอะร้านซูชิที่ไปกินอะที่อโศกอะไม่ค่อยกินที่อโศกนะ ใต้ตึกแกรมมี่แล้วก็อร่อยดี เอ้าหน่อยไม่ทันละ อยากเจอตัวจริงมาเลยค่ะ ด่วน แต่ไม่รู้ว่าจะได้เจออีกทีวันไหน ลองเข้าไปดูตารางนะ เพราะว่าจำไม่ได้เหมือนกัน คือบางทีแฟนคลับยังงงว่าเอ้ามีงานจริงไหมเนี่ย คือขอโทษจริงเพราะว่าอะไรรู้ปะมันงง คือสมมุติว่าวันนี้มีงานใช่ปะสมมติเราต้องเจอกันตอนเย็น แต่บางทีน้ำตาต้องไปทำงานตอนเช้าก่อน อะไรเงี้ย บางทีมันงงว่าวันไหนแล้วอะไรเงี้ย คือต้องขอโทษจริงด้วยแบบบางคนอย่างเงี้ยพี่จำหนูไม่ได้หรอ คือบางทีมันแบบจำหน้า บางทีเงี้ยไปเปลี่ยนทรงผมมา เปลี่ยนการแต่งตัว วันนั้นใส่แว่น วันนี้ไม่ใส่แว่น คือมันจะแบบคือสมมติว่าสมองคนเราอะเมื่อก่อนอะน้ำตารู้สึกว่าสมองเราทำงานได้ดีมาก คือณวันนี้มันก็ต้องจดจำอะไรเยอะอย่างแบบวันที่ไปงานมอเตอร์โชว์ใช่ไหม ทุกคนบทยาวมาก ข้อมูลลดยาวมากๆ แต่เราแบบเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำได้ มันจะต้องเกิดจากการท่องจำแล้วก็แบบไล่ให้มันเป็นภาพโอเคเราเดินไปที่รถอย่างไฟหน้าตึ้งอย่างในรถเบาะมันจำได้ แต่เนี่ยสมองมันถูกใช้งานหนักไปมากๆแล้วอะไรเงี้ยต้องไปทำงานอีกต้องจำสคริปต์ต้องดูคิวตัวเองต้องตื่นมาออกกำลังกายแบบ แล้วบางคนแบบพี่จำชื่อหนูไม่ได้หรอ หนูขอโทษค่ะเบฟให้โอกาสหนูได้ไหมเธอคิดดูดีแบบทุกคนมาแบบคืออยากจำให้ได้หมดนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆจริงๆอะไรเงี้ยแต่แค่แบบโอเคมันก็จะแบบมันเป็นอะไรที่แบบผ่านสายตาที่แบบตรงอย่างแบบบ้านน้ำตาลอะน้ำตาลทิพย์นารีออฟฟิเชียลอะไรเงี้ยคือเขาไปทุกงานเลยนะบางทีเราก็แบบเขามาปะวะแบบไม่เห็นเจอเลยวันนี้อะไรเงี้ยคือเขาพรางตัวนึกออกปะคือเขาแค่ขออยู่เงียบๆแบบถ่ายรูปแบบไกลๆอะไรเงี้ยยังคิดอยู่เลยไหนแบบคือมันเยอะมากแบบคือน้ำตาลไม่ได้มีแฟนคลับเยอะขนาดนั้นแต่มันก็เยอะในสายตาที่น้ำตาลแบบพยายามจะมองหาทุกคนให้ได้ครบอะไรเงี้ยก็ยังแบบไม่เจอเลยอะไรเงี้ยบางคนแบบเจอกันต่อหน้าใช่เราเจอกันเราจำหน้าได้ใช่เราจำหน้าคุณได้แต่ว่าชื่อเป็นอย่างงี้ สมมติแฟนคลับไทยใช่ไหมก็มีชื่อไทยอะชื่อไทยอะให้ท่องกี่คนแนะนำตัวเป็นร้อยคนอะแล้วยังมีชื่ออินเตอร์แฟนยังขอชื่อไทยอีกเฮ้ยช่วยด้วยหนูจำหมดไม่ได้จริงๆแต่ไม่เป็นไรย่อยแค่อย่ากโกรธกันก็พออย่าน้อยใจนะเพราะว่าแค่แบบเราจำหน้าจำแววตาได้ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับน้ำตาลแล้วเพราะว่าทุกครั้งที่น้ำตาลเห็นน้ำตาลรู้สึกดีใจที่แบบเราได้เจอกันอีกครั้งและอีกครั้งแล้วเมื่อวานแบบขอโทษแบบแฟนคลับรุ่นเดอะของเราจริงๆจำชื่อได้เพราะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาอยู่มานานมากๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกๆอะไรเงี้ยเราว่าก็มาเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบชอบแกล้งกันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบจำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเพราะเนี่ยแหละเพราะความสนิทเกินเพราะความเหมือนแบบคือเขาเรียกว่าอะไรคือน้ำตาลอยากสนิทกับทุกคนเลยนะแบบเวลาใครมาเจอใหม่ๆหรือใครไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยคือเราก็อยากชวนคุยอยากสนิทให้กับทุกคนเลยอะไรเงี้ยแต่ก็อย่าสนิทเยอะเลยเพราะว่าบางวันแบบปกติจะชอบบอกเวลาแฟนคลับให้ทำอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยเธอโอ้ไม่โอ้เมื่อวานมาเต็มคำเต็มยศขอโทษนะคะหนูขอโทษนะครับหนูขอโอกาสมันเล่นกับลูน่ามาก่อนอะไรเงี้ยเล่นกับฟิล์มเล่นกับพี่หญิงอะไรเงี้ยบางทีก็ชอบเล่นกันอะไรเงี้ยเห็นหน้าฟิล์มปะล่ะ ที่ฟิล์มตกใจแล้วฟิล์มก็ขำอะไรเงี้ยคือเราเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบขอโทษไม่ได้มีเจตนาไม่ดีครับ
หนูให้ด่าคืน แต่อย่าด่าหนูแรงมาก เพราะว่าหนูเคยเห็นพี่เขาด่าแล้วหนูกลัว หนูจะยอมทำทุกอย่างที่พี่เขาต้องการ ตอนที่เจอกัน แต่ต้องเป็นอะไรที่ไม่ใช่มาขอดูกล้ามหนูอะไรอย่างงี้หนูเขินนะ เพราะว่าหนูเพิ่งเล่นแขนมา บอกเทรนเนอร์ว่า โอเค เรามาตั้งต้นกันใหม่ คืออย่างนี้อ่ะใกล้จะไปแล้วคุยเรื่องนี้ดีกว่าคุยเรื่องการออกกำลังกายของน้ำตาลคือ ทุกคนก็คงเห็นแล้วใช่ไหมว่าหุ่นของน้ำตาลเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงใช่มันเปลี่ยนแปลงมันอาจจะไม่ได้เต็ม100%แบบที่น้ำตาลต้องการเพราะว่าน้ำตาลมีเวลาพักผ่อนแล้วการออกกำลังกายที่น้อยมากๆแต่ก็พยายามทำบาลานซ์ให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยมันเฟิร์มขึ้นเพราะน้ำตาลดูรูปแต่น้ำตาลจำได้ว่า31 ธันวา2568น้ำตาลยังแบบนั่งกับมุกจ๋าขนมอะก่อนที่จะเป็นแบบ00.00ก่อนที่จะเป็นเที่ยงคืนก่อนที่จะเป็นวันที่1 มกราน้ำตาลนั่งกินขนมอะแล้วก็จำได้ว่าช่วงนั้นไปเที่ยวเขาใหญ่ด้วยใช่ไหมคือหนุ้ยแบบคือตัวแบบพูดกันแบบบ้านๆคือแบบเขาเรียกว่าอะไรเปิดใจคือแบบตัวไม่กระชับไม่เฟิร์มมีเซลลูไลท์อะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งต้นมาแต่วันที่1 ธันวาก็ตั้งมาได้ตลอดจนกลับไปแบบจนไปมิลานจนนี่นั่นจนแบบมีมันหลุดจริงๆคือตอนไปญี่ปุ่นไม่ได้ออกกำลังกายเลยหายไปแบบไม่ได้ออกกำลังกาย10 วันกินแบบกินอ่ะมันก็มีความแบบมันก็ต้องเป็นเรื่องปกติที่แบบว่า10 วันแต่มันยังไม่ได้มากขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ออกมาใช่ไหมแต่ในโปรแกรมอะทุกคนจะเห็นได้ว่าแบบโอเคมันจะมีกล้ามแขนที่ใหญ่ขึ้นหรือแบบอย่างทุกคนจะแบบคือน้ำตาลเป็นคนช่วงล่างแบบค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมร่างกายน้ำตาลถูกเลี้ยงแล้วก็ถูกพัฒนามาอย่างนักกีฬาเพราะว่าพี่ชายเป็นนักฟุตบอลแล้วทุกอย่างมันก็เลยดูแบบตัวใหญ่กล้ามเนื้อมาชัดกว่าปกติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถึงขั้นแบบมันก็เป็นเรื่องที่ก็แอบตลกดีเหมือนกันที่แบบมีคนทักมาบอกว่าแบบไม่พูดคำเขาดีกว่าเดี๋ยวเขารู้ว่าน้ำตาลอ่านเหมือนแบบก็บอกว่าแบบให้หยุดออกกำลังกายอะไรเงี้ยต่างๆแล้วก็แบบบอกว่าแบบน้ำตาลอ้วนลดน้ำหนักเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยซึ่งแบบพูดตรงนะใช่น้ำตาลตัวใหญ่ขึ้นแต่มันเป็นกล้ามเนื้อโอเคพอหลุดจากญี่ปุ่นมันก็มีบ้างที่ไขมันจะขึ้นมาแต่ว่าก่อนหน้านี้ไขมันลดลงแล้วมันเปลี่ยนเป็นกล้ามเนื้อแต่มันก็ยังดูตัวใหญ่เพราะว่าสมมติว่าน้ำตาลเล่นแขนเล่นอะไรมาเงี้ยเส้นเลือดมันจะขึ้นเยอะใช่ไหมมันก็มีผลอันเนี้ยคือน้ำตาลไม่ได้ฟังคำเขาเพราะน้ำตาลรู้สึกว่าเราแฮปปี้ที่เราออกกำลังกายแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะมีหุ่นแบบนี้คือเห็นทุกคนเล่นไปดูหุ่นคนที่เล่นไฮร็อกซ์ผู้หญิงทุกคนที่แบบมีกล้ามเนื้อมีลายกล้ามเนื้อที่ชัดมากๆเพราะว่าถ้าเราไม่กินเราก็ออกไม่ไหวอะไรเงี้ยอย่างขาน้ำตาลเนี้ยน้ำตาลพึ่งแบบฮิปทรัสน้ำตาลพึ่งไต่ระดับขึ้นมาถึง60 โลซึ่งแบบมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะไรเงี้ยแต่เคยคุยกับซียกได้100 โลนะคือผู้หญิงยกได้อยู่แล้วแหละนึกออกปะซึ่งแบบน้ำตาลค่อยๆไต่ระดับอยู่ซึ่งก็แฮปปี้กับตัวเองมากๆที่แบบวันนี้เราไต่ระดับขึ้นมาถึงตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าฉันจะลดทำไมฉันไม่ลดเลยฉันออกปกติฉันจะกินวันออกฉันกิน1,500 ถึง 1,600 วันไม่ได้ออกฉันกิน1,300 ถึง 1,400ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันควรทำให้กับร่างกายตัวเองอยู่แล้วเพราะมันดีแต่ทำไมถึงต้องลดเพราะว่ารู้ป่ะเวลาโพสเวลาแบบถือผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยถึงมันเป็นกล้ามเว้ยแล้วแบบคือสงสารทุกคนที่เขาต้องไปแบบเหมือนตรงกล้ามหลบให้อะไรเงี้ยก็เลยโอเคอัปเปอร์เดี๋ยวเราจะเล่นให้มันน้อยลงยกน้ำหนักให้มันน้อยลงแต่วันนี้ก็เพิ่งเล่นมาอย่างแบบวิดพื้นอุ๊ยพ่อมาแล้วเดี๋ยวไปเมาส์ใหม่นะบ๊ายบายเดี๋ยวเมาส์ใหม่